พี่ๆน้องๆที่อยู่นะไม่ต้องช่วยพี่กินก็ได้เลยพี่บางทีพี่เกิดพี่บอกตรงๆเลยนะมาเล่นลานแวร์นี่พี่โคตรตื่นเต้นเลยจริงๆไม่รู้ทำไมพูดจริงคือแบบเหมือนเอาแบบเด็กเพิ่งหัดร้องเพลงมาร้องอ่ะจะตื่นเต้นมากๆจริงๆนะครับผมก็แก้เขินก่อนแล้วกันนะร้องเพลงตัวเองสักหนึ่งเพลงก่อนแล้วกันนะฮะครับผมไม่ต้องปรบมือให้ความหวังกันมากขอโซโล่พร้อมๆสักหนึ่งท่อนนะพี่ตั๋นมีหน้าของกับพี่ตั๋นครับผมข้างๆน้องอนัทครับผมชื่ออะไรชื่อน้องเวิร์ลครับผมดูเป็นแบบว่ามือคาฮองสาธารณะมากเลยนะฮะใครอยากเรียกใช้ได้นะครับผมเริ่มต้นชิวๆก่อนแล้วกันนะฟังเพลงซึ้งๆไปก่อน